หลังจากที่แก้วลงคลิปสถานะของเกมเพลย์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกม Clash of Clans เมื่อ2 เดือนที่แล้ววันนี้แก้วจะมาอัปเดตซีรีส์สถานะการเล่นเกมในส่วนที่ 2 ครับมาเริ่มกันด้วยการอัปเดตบอร์ดิกสั้นๆหลังจากผ่านไป1 เดือนของการตั้งค่าบอร์ดิกแบบขยายที่แก้วได้บอกไปเมื่อครั้งแรกทีมงานบอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนชั่วคราวเพื่อสามารถปรับทิศทางของตัวดัดแปลงในระยะยาวทุกเลเวลได้อย่างต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่ซีซั่นบอร์ดิกที่กำลังจะมาถึงนี้ลีกยักษ์ใหญ่3และลีกยักษ์ใหญ่2จะใช้ตัวดัดแปลงตำนาน2ส่วนลีกยักษ์ใหญ่1และลีกตำนานจะใช้ตัวดัดแปลงตำนาน1การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการแข่งขันที่สมดุลยิ่งขึ้นทั่วทั้งรีเดอร์บอร์ดพร้อมทั้งช่วยให้เราสามารถเห็นภาพชัดเจนว่าสภาพแวดล้อมของตัวดัดแปลงที่แตกต่างกันนั้นส่งผลกระทบต่อการเล่นและอัตราการโจมตีอย่างไรบ้างการปรับเปลี่ยนสมดุลเกมก่อนที่ตัวอัปเดตหลักจะมาถึงทีมงานมีการเปลี่ยนแปลงสมดุลเกมชุดใหม่มาให้ดูก่อนสำหรับการเปลี่ยนแปลงสมดุลรอบนี้ทีมงานตื่นเต้นที่จะได้ลองวิธีการสื่อสารที่แตกต่างออกไปจากครั้งที่ผ่านมาเขาได้เจาะลึกถึงอัตราการโจมตีและข้อมูลประสิทธิภาพด้วยตัวเขาเองแต่ครั้งนี้ทีมงานต้องการเน้นไปที่เจตนาที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมากกว่าลูกธนูยักษ์เรามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ให้กับลูกธนูยักษ์ควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยสำหรับเป้ติดจรวดเป้าหมายคือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆคือลูกธนูยักษ์มักจะต้องได้รับบัฟในทุกๆเลเวลป้อมพุใหม่ๆซึ่งทำให้เกิดสถานการณ์ที่มันแข็งแกร่งเกินไปในบ้านระดับล่างเพียงแค่เพื่อให้ทำหน้าที่ได้ดีในบ้านระดับสูงสุดด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้ลูกธนูยักษ์จะสร้างความเสียหายเป็น2 เท่าต่อป้อมพุแต่จะส่งผลกระทบน้อยลงต่อเป้าหมายอื่นๆทำให้มันรู้สึกเหมือนเป็นเครื่องมือเฉพาะกิจที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดแนวป้องกันที่สำคัญมากกว่าจะเป็นทางเลือกที่โดดเด่นครอบคลุมทุกอย่างดูมังกรนอกจากนี้ดูมังกรก็ถูกปรับสมดุลไปบ้างเช่นกันถึงแม้ว่ามันจะให้ความสนุกสนานมากแต่มันกลับมีผลกระทบต่อเมตามากเกินไปในส่วนที่เสริมจากการเปลี่ยนแปลงเป้ติดจรวดที่กล่าวไปก่อนหน้านี้สำหรับอัปเดตเดือนมิถุนายนทีมงานจะเปลี่ยนกลไกการทำงานของเครื่องพ่นเพลิงพิฆาตให้มันระเบิดไปยังทิศทางของดุ๊กเสมอแทนที่จะระเบิดไปยังทิศทางของเป้ติดจรวดแทนนอกจากนี้ในการปรับสมดุลของเดือนพฤษภาคมทีมงานลดพลังของหัวใจเพลิงและการลดความเสียหายจากกับดักลงและทีมงานจะเฝ้าติดตามประสิทธิภาพของมันจากจุดนี้เมตาสายอากาศในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเป้าหมายของทีมงานคือการสร้างสมดุลที่ดีขึ้นระหว่างกลยุทธ์ภาคพื้นดินและกลยุทธ์ทางอากาศเพื่อสนับสนุนสิ่งนี้เขาจึงปรับเปลี่ยนเครื่องยิงลาวาระเบิดอากาศและปิ้งย่างเนื่องจากเครื่องยิงลาวานั้นแข็งแกร่งมากต่อกลยุทธ์ภาคพื้นดินแต่ระเบิดอากาศและปิ้งย่างกลับยังไม่มีผลกระทบในระดับเดียวกันเมื่อเจอกับการโจมตีทางอากาศเรือบินบรรทุกและนักขี่มังกรสุดท้ายนี้ทีมงานได้ปรับเปลี่ยนเรือบินบรรทุกและนักขี่มังกรโดยที่เรือบินบรรทุกจะสูญเสียถังไม้ไป1 ถังเสียมินเนี่ยนไป1 ตัวและลดเลเวลลงไป1 ขั้นในยูนิตทั้งหมดส่วนนักขี่มังกรก็จะถูกลดความสามารถลงเล็กน้อยทีมงานยินดีที่เรือบินบรรทุกยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งแต่ก็ไม่ควรจะครอบครองการโจมตีเกือบทุกรูปแบบเพิ่มเติมในเมื่อทีมงานได้เปิดเผยเหตุผลและเป้าหมายสำหรับการเปลี่ยนแปลงสมดุลเกมที่กำลังจะมาถึงแล้วทีมออกแบบของเขาก็ได้เริ่มวางแผนวิธีใหม่ๆเพื่อเปิดโอกาสในการโจมตีให้สดใหม่และสร้างความสมดุลของเกมให้พลิกผันอีกครั้งด้วยยูนิตอีเวนต์ใหม่เนื้อหาเกมเพลย์ใหม่ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางการโจมตีได้อย่างไม่คาดคิดและอุปกรณ์ระดับอีพิกที่มาใหม่แบบรวมชุดใหญ่เลยเรารู้ว่าพวกคุณกำลังคิดคุณจะสนุกกับอุปกรณ์อีพิกที่เพิ่มมาใหม่ได้อย่างไรในเมื่อผู้เล่นจำนวนมากยังตามไม่ทันอุปกรณ์ที่มีอยู่ในเกมแล้วเราจึงต้องการให้การอัพเลเวลและลองเล่นอุปกรณ์อีพิกทำได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นจำนวนมากขึ้นได้เพลิดเพลินกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะมาเราใช้เวลาในการสร้างกลไกการตามทันเพราะเราต้องการให้ทุกอย่างรอบคอบผู้เล่นหลายคนได้ลงทุนทั้งเวลาและเงินไปกับอุปกรณ์มากมายและเราต้องการให้เกิดความยุติธรรมกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งกลับมาหรือผู้เล่นที่พลาดการเปิดตัวอุปกรณ์และอีเวนต์ก่อนหน้าเราเชื่อว่าเราได้หาวิธีที่ยุติธรรม
ในการทำให้ระบบเศรษฐกิจของอุปกรณ์อีพิกเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในขณะที่ยังคงความน่าสนใจของระบบเศรษฐกิจแร่ไว้ได้และเราแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้แชร์สิ่งนี้ให้คุณทราบแต่บทสรุปทีมงานยังไม่ได้เปิดไพ่ทั้งหมดของเขาให้ดูคุณจะต้องรอดูวิดีโอ Catch On ครั้งถัดไปเพื่อฟังรายละเอียดเพิ่มเติมทีมงานให้ค่าสถานะของการปรับสมดุลมาด้วยแก้วจะแสดงให้ดูและจะสรุปสั้นๆครับลูกธนูยักษ์มีการเปลี่ยนแปลง2อย่างแรกลูกธนูยักษ์ทุกเลเวลจะสร้างความเสียหายต่อป้อมพุ2เท่าหลังจากนี้ลูกธนูยักษ์เลเวล6ขึ้นไปสามารถโจมตีป้อมพุบ้าน18ได้หมดเลยแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่2ลดพลังโจมตีต่อสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ไม่ใช่ป้อมพุลงเรียกได้ว่าลดลงเยอะเลยครับลองดูจากตารางนะครับซึ่งมันจะส่งผลกระทบเมื่อใช้งานพร้อมกับเป้ติดจรวดเวลาดุกมังกรพุ่งและพ่นไฟโจมตีเป็นเส้นตรงดุกจะพ่นไฟเบาลงเล็กน้อยเมื่อใช้งานพร้อมกันกับลูกธนูยักษ์จะทำให้ต้องใช้น้ำยาแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้น1 ขวดถึงจะพังอาวุธใหญ่ๆได้เช่นปราสาทแคนจากเดิมที่เรายิงลูกธนูยักษ์และเป้ติดจรวดปล่อยแผ่นดินไหว2 ขวดก็พังได้แล้วแต่อัปเดตนี้ต้องลง3 ขวดก็เรียกว่าสูตรลูกธนูยักษ์และเป้ติดจรวดอาจไม่น่าได้เหมือนเดิมหัวใจเพลิงมีการเปลี่ยนแปลง2อย่างแรกหัวใจเพลิงเลเวล15และเลเวล18เยียวยาดุกเบาลง 9-14% อย่างที่2หัวใจเพลิงเพิ่มพลังโจมตีน้อยลงค่อนข้างเยอะเลยครับที่เลเวล18ลดลง 48.89% เมื่อรวม2อย่างเข้าด้วยกันความน่าใช้ลดลงไปเยอะเลยดุกมังกรตัวดุกมังกรเวลาโดนกับดักโจมตีเช่นลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำแต่เดิมมันจะโดนโจมตี 50% หลังจากนี้จะโดนโจมตี 60% มันก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีผลลูกจะยืนระยะได้สั้นลงเครื่องยิงลาวามีการเปลี่ยนแปลง3อย่างแรกระยะโจมตีแคบลงที่ลดสูงสุดลดลงจาก20ช่องเหลือ16ช่องและอย่างที่2ลูกไฟเวลาแผดเผาทหารลดความแรงลงประมาณ 20% อย่างที่3ลดความเสียหายต่อวินาทีลงเนื้อแบบนี้ก็เข้าทางสูตรสแปมอย่างซูเปอร์เยติแบบนี้จะป้องกันบ้านอย่างไรถึงจะกันได้ระเบิดอากาศมีการเปลี่ยนแปลง2อย่างแรกเพิ่มระยะโจมตีจาก9ช่องเป็น11ช่องอย่างที่2เพิ่มความเร็วการโจมตีที่เลเวลสูงสุดจาก2วินาทีเหลือ 1.6 วินาทีแก้วว่าอันนี้เข้าท่าน่าจะช่วยทำลายสายอากาศได้ดีมากขึ้นปิ้งย่างมีการเปลี่ยนแปลงถึง5อย่างแรกโจมตีเร็วขึ้นจาก 1.8 วินาทีเป็น 1.5 วินาทีอย่างที่2สร้างความเสียหายกว้างขึ้นจาก 1.2 ช่องเป็น 1.5 ช่องอย่างที่3ความเร็วโจมตีความสามารถจาก 1.8 วินาทีเป็น 1.5 วินาทีอย่างที่4โจมตีแรงขึ้นอย่างที่5เพิ่มจำนวนกระสุนพลาสมา2นัดทุกเลเวลบัฟแบบจัดเต็มเลยคุณจะเปลี่ยนมาใช้ไหมเรือบินบรรทุกมีการเปลี่ยนแปลง2อย่างแรกปล่อยถังไม้ลดลงเลเวลละ1ถังอย่างที่2ฐานที่ปล่อยออกมาถูกลดเลเวลลง1เลเวลนักขี่มังกรเฉพาะเลเวล6บ้าน18พลังชีวิตและพลังโจมตีลดลงประมาณ 4% มังกรพนรกเลเวล12บ้าน18ปรับลดพลังโจมตีแต่ละระดับลงเล็กน้อยเป็นเลข round number แกคิดว่าเปลี่ยนแปลงไม่มากและนี่คือค่าสถานะของการปรับสมดุลเกมที่จะเกิดขึ้นในอัปเดตถัดไปเป็นอย่างไรบ้างครับมีการเปลี่ยนแปลงไหนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ